สวัสดีครับวันนี้จะมารีวิวเปรียบเทียบลำโพง2ตัวด้วยกันนะฮะทางซ้ายเป็นตัว MTX Audio รุ่น TX265C เป็นลำโพงแกนร่วมแบบ2ทางนะครับขอบลำโพงทำมาจากตัวซิลิโคนแบบนิ่มนะครับส่วนตัวทางขวาเป็นตัว Bostwick รุ่น SB-62T ตัวนี้เป็นลำโพงแกนร่วมแบบ2ทางนะครับขอบทำมาจากตัวซิลิโคนแบบนิ่มเช่นเดียวกันแต่วัสดุของตัวกลวยแตกต่างกันนะฮะของตัว MTX ทำมาจากโพลีส่วนตัว Bostwick นะครับทำมาจากตัวกระดาษเดี๋ยวเราจะมาทดสอบเสียงกันดูว่าวัสดุที่มีความใกล้เคียงกันเป็นลำโพง2ทางเหมือนกันจะให้เสียงเป็นยังไงบ้างนะครับโอเคครับจากเสียงที่ได้ยินนะฮะตัว MTX เนี่ยให้เสียงร้องที่หวานกว่าเนื่องจากว่าได้เสียงกลางแล้วก็เสียงแหลมที่ดีกว่าตัว Bostwick ส่วน Bostwick จะได้เสียงเบสนะครับที่ลูกใหญ่กว่านุ่มกว่าแต่ก็ขาดในส่วนของเสียงแหลมเสียงกลางไปนะฮะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนว่าชอบแบบไหนนะฮะถ้าชอบคลิปในลักษณะนี้ก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์มาบอกกล่าวกันได้ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามและการรับชมสวัสดีครับ